ห่วยวันนี้เอาเพลงอะไรดีอ่ะ เพลงว่าพ่อไหนครับ เพลงนี้ละกันเพลงที่7อะไรครับอะไรครับเอ้ยเจ๊อย่าดิวะอย่าเด็กชั่ว ไอเด็กเชื่อ เชี่ยเฮ้ยดูตีเย้ส้นตีน ถ้าครูขึ้นมาเอาไงปอน มันครับ หนักช้ามากเลย ด่าเล็กๆจิจ้ามือไม่ได้ทำไม่จะหนักไม่รู้ตัวเลยเจ็บปะปอน ค่อยเยอะขึ้นเยอะใครไอดีก็ไม่อ่านให้เราเงียบเลยดีนะไอ้สองคนนั้นมันมากวนทำไมทีมมันเล่นจังวะเชี่ย อัดจุด เลย โอ้ตกใจเฮ้ยนักพานบอกกูพูดเลยเฮ้ยนักพานเว้ยคิดแล้วเป็นโคตรห่าย่าเดิมคนนี้เยอะกว่าเองอยู่ไม่เอากันหนึ่งมงกุฎของขวัญไม่ต้องเอาไปแล้ว เพลงที่ 7โอ้ยสัตว์ ชอบเพลงที่2อ่ะ จิงกระเบลเหรอ ไม่ใช่ จิงกระเบล3ดิ2จิงกระเบลอ่ะ ใช่น้องมันด่าน3 โอ้ใช่ ด่าน3ไม่ใช่เหรอวะใครนั่น พิมพ์ให้กูแล้วเนี่ยใช่ชอบ 1 ชอบเพลงนั้นแหละ ตีเมียกับกูกำลังแบบว่ามีสมาธิโอ้ไปเก็บของวันแล้วสัตว์เดี๋ยวจังหวะเล่ เยี่ยมคนเลยโอ้ไม่ได้โดนแล้วถ้า2คนนี้จะตกมือไวใจนิ่ง เล่นไปได้10,000ไหมโอ้บ้าเห็นไหม ไวใจนิ่งไปซื้อสมาธิเอ็กช็อต โอ้สัตว์ให้เพชรได้ไหมอ่ะ บ๊ายบายเพเดี๋ยวมากดกันเลยสุดยอดมาได้ไงเนี่ย ตาแพรวเดี๋ยวเพลงมีแค่นี้ อะไรอะต่อแพรว คิดว่าอยู่ไอ้เพลงเขาชื่อสวยเลย อะไรตอนต่อเขาคนที่3 กูไม่เล่นนะเว้ย ลองเจ๊ก่อน เขาเล่นเลยเหรอมาแพ้แล้วก็เขาแล้วก็ทะเลน้ำตาไหมไปเล่น จะดูแพรวจะเยอะกว่าเขาหรือเปล่าเอาเพลงที่อะไรเขาเพลงที่เขาได้185เดี๋ยวเขาจะไปเลือกเพลงไม่ได้เฮ้ยเอาเพลงเดียวกันนี่โอ้โหไม่เอาเพลง
ดีว่าเจเล่เล่นแล้วอ่ะแล้วก็โมกลับมาใหม่ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน แล้วก็เองแล้วก็เขาแล้วก็ไอออม แล้วก็ว่า เองเจ็บเหมือนกันปอน เล่นด้วยจ้ะ เจ็บเหมือนกัน เฮ้ยกูเล่นด้วยเรื่องเพลงเร็วเอาแบบเอายากๆมีไหมกูเล่นด้วยนะ มี22เร็วมาก สุดอ่ะยากสุด เพราะกูอยากได้ยากสุดๆเลยอัน เบากูอยากได้ยากของยาก 21 ผิดเพลงเว้ย ก็มี โอ้ช้าจังวะเนี่ยบางอ่ะเอาใหม่ได้ปะเมื่อกี้มันบางได้เฮ้ย ไอ้เป็นของกูบอลบอก โอ้ยเล่นต่อเหรอน้องเฮ้ยง่ายโอ้ อ๋อ ง่ายเลยโคตรง่ายนะปอน ไอ้เหี้ยบอลมึง มันจะมีแข่งกูเปล่า ไม่แข่งเราก็ล่ะ เอาเด้ คอยดูได้แข่งกับปอนดีกว่ามา จำไม่ได้หรอ ถ้าเป็นแรกได้มาเล่นอันที่สอง เพราะกูเพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อกี้ไอ้ ไม่ ตา ได้ชิคกเบลดีกว่า ตาปอนแล้วก็ตาใครเฮ้ยแล้วเขาไม่บอกอะไรเนี่ยกับอินเจเล่เขาหยุดกันได้ไหมเขาเลิกพาแล้วเนี่ยเฮ้ย18แล้วเดี๋ยวไปล้างทหารยังไม่เล่นยังแต่ก็ยังคนไปบอกว่าแล้วกลัวเล่นมากไปเร็วไปล้างถาด ของคนสุดท้าย ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะเฮ้ยเขาเล่นกันนานนะ ถ้าคนอื่นสมมติว่าถ้าเจ้าของสมมติเองเล่นใช่ไหมแล้วจับแบบเนี้ยเห็น แต่ถ้าคนอื่นดูอะมองไม่เห็น มันจะมาสะท้อนแสงอ่ะ นี่เท่าไหร่ละ เอ้าตายแล้วครับกูตายงั้นเปิดแสงมาเบาๆนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวฮะมองแค่เจ้าตัวพอเปิดมาก็ผิดเลยนะฮะก็โหลดดิ ถ้าหายใจไม่ออก นี่ซิมกูแม่งแบบว่า เปิดมาใครฝีมือตกต่ำอย่างเงี้ยวะ ก็โหลดดินั่งคนเดียวก็เต็มแล้วอ่ะ ทำไมโหลดไม่ได้แล้วก็ ซิมกูก็ไม่ได้เติมตังค์ ได้ไหมแล้ว เติม เล่นมึงดิก่อน เติม ไอ้เหี้ยเป็นไงเพื่อนมึงโหลดไม่ได้ ไม่เครื่องมันโหลดได้แต่ว่าไอ้นี่ ตายเครื่องมึงเหมือนเครื่องมันเล็กไปยังไงกูเล่นไม่ถนัด ขอมั่ง ตาทำไมเนี่ยไม่ต้องตามอะไรไหมนะเล่นมั่งดิ ตาเก่า ได้8เหมือน เปลี่ยนเพล ดิ งเปลี่ยนเพลง เล่นอะไรอ่ะ เป็นเพลง เพลงคาราโอเกะเอาเพลงกุลมอนดิ อันนี้ไม่โอ้โห ไม่เอา25 อ๋อลืมไปว่ากูเล่นเพลงขนาดนั้นไม่ใช่เหรอเพลงอะไรวะที่กู เพลงไหนที่จะชนะ ว่าหูปากใหม่ ที่บางปอนเล่นอ่ะ มันมีเพลงบุยมอนปะวะ มันมีที่ไหนไอ้สัต อี ว์ เหี้ย อันนี้ เล่นด่านแรกแม่ง จิงกระเบลไหมล่ะแล้วก็เพราะดี บอล ชิงกาเบลมีใครถึงไหมพี่ ใครอ่ะไอ้ไหนอะ แล้วก็อยู่ข้างหลังมันนั่นไงกูเห็นใครแล้วถึงที่จะซ้ำนำทางให้กูไปสู่สุคติไม่ใช่ จริงๆไม่หมดเลย น่ะนั่นไงกูเห็น ตอนนี้ผมเล่นเหมือนตายได้เท่าไหร่ 94ได้1 ดาว เริ่มมั่ง แฮปปี้นิวเยียร์เว้ยกูจะเอาไปเล่นตอนปีใหม่ที่กูจะไปเที่ยวเนี่ย นี่เป็นไรอ่ะ เปิดมาสักมั้งไปเหมือนตั้งแคมป์อ่ะมึงไปกับใครอ่ะไม่ได้ถามแกไปถามยีดานี่ไปด่าเขาไปขึ้นปลาสักเว้ยโอ้ยตายอีกทีสิไอ้ด่านนี้เท่าไหร่นะ อ่า
ฟอร์ซะด้วย โอ้โห ชื่อครีม เกือบได้สอง เฮ้ยชื่อครีมมาจากไหนอ่ะ ก็ครีมไง เกือบได้2 มงกุฎแล้วดอก มึงเป็นเพื่อนกับมันด้วย เพราะมันมาเอาเครื่องกูแล้วมันนี่ บล็อกแม่ง มันมาเล่นเครื่องกูแล้วมันตอนนั้นอ่ะที่ให้แย่งอ่ะ มันเล่นเครื่องกูแล้วมันเพิ่มตัวมันเองเข้าไปในเครื่อง บล็อกแม่งเลย กูจะไปเลิกติดตามมัน เลิกกันเป็นเพื่อน เนื้อกูไฟไฟหายไปอาคารนู้นอะ เอาไปต้องติด บ้านก็ติดแล้วเล่นแล้วอะ ต้องติดวางกอไผ่อะ ดูไม่ได้ ตาย110 ไอ้เหี้ยกินไม่หมดดูลิ้นมันดิ ดำปึ๊ดกันเลยทีเดียว ไอ้ ปู นา นา ข้า ข้างตัว มันชอบกินปูเหรอนี่ใหญ่กินหมูให้กินหมูตัวกำจัดดีมากมันจะถูกมึงก็บอกก่อนไม่ให้ใส่ของถ้าจริงเขาใส่น้ำปลาร้าดิบเรียกเราใส่น้ำมะนาวใช่ไหมไม่อยากรู้หรอกน้ำมะนาวแต่เยอะน้ำมะนาวกับน้ำมันเหม็นฟังขี้ดีกว่า อีสัตว์เลยล่ะ ฟังขี้ดีกว่า ชอรี่นะ ฟังเพลงดีกว่า ก็ฝากซะสิเติมเงินไหมไง ก็กับเพลงนี้ก็ ต้องหนีแป๊บ มีเพลงคิด โวยเถอะ เพลงอะไรอ่ะกินอะไรวะ กินต้มตำมั้ง พี่ไม่ใช่กินเล็ก กินสดมั้ง นี่ไงพ่อมูจะเก่งโปรโมทเพลงเนี่ย โอ้ย ตาย เกือบ520เลยสัตว์ เยี่ยมแล้ววะ เปียโนแล้วมันตะข่าวที่พวกมึงเล่นกันเมื่อวานวะ ทำไม ไม่ไปที่โน่นกัน ไม่เล่นตรงนู้นนะมาใจนี่เล่น ใช้ไฟฟ้าแล้วพี่กับเนี้ย ไม่ ตะขา ไม่ใช้เน็ตไม่ใช้ไฟฟ้าดาเดินไปแล้วเล่นเถอะ พูดคำปฏิภาณหน่อยพี่ เดี๋ยวดูกันเล่นกัน เฮ้ยงูตัวเงินตัวทองเนี่ยสัตว์ หูของเล่นเอาของเล่นเด็กมาเนี่ย เต้นแล้วหู โอ๊ยฮะตรงไหนเร็วๆก่อนกูยังไม่ได้เริ่มเล่นนั่งไหมนี่ไง ไอแพดที่กูยังไม่เสร็จนี่รออะไรอยู่ ถ้าไปขอบคุณพระเจ้า โอ้ยเล็บเสียเลยอ่ะ มาคิดอะไรอ่ะ ด่าน6เอาตรงหัวไม่ด่านนี้มันยากไหมบอล ก็ยากอยู่นะเสียกี่หัวใจเดี๋ยว18มันจำกัดแค่30หัวใจอะไอ้ดาได้จบสิ้นเลยอะ แต่ถ้าเป็นรถแต่ถ้า กูได้แค่64สถิติสูงสุด ด่านแรกนี่กูได้มงกุฎ3 อันนี้เหี้ย ไอ้ ไอ้สัตว์ อัดอยู่นะรู้เปล่ารู้หรือเปล่าเนี่ยวิธีดูก็คือดูเวลาตรงนี้ที่กูอัดไว้ กูเห็นแล้วโอ้ยปวดหัว เอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะคะ เลิฟ ดูสถิติกูมึงดู อ่า
วัดเจอเฮล สองให้มันติ KAY แปลว่าอะไรวะ KAY เหรอ ไม่รู้ดิ ในที่สุดกูก็ผ่านด่านมาได้แล้ว 75 เปลี่ยนเพลงอ่ะเปลี่ยนนะกูเกลียดเพลงนี้นะฮะ ก็ได้เอาเพลงไหนล่ะ ที่ไม่ใช่เอาเพลงเร็วๆ เอาอันที่เท่าไหร่ มึงจะเอาเพลงอะไรอ่ะ ไม่รู้ แล้วแต่มึงเลยกูจะเพลงเร็วมึงเล่นไม่ได้แน่เพลงเร็วอะ สลัดผัก ดูความกลางของคนนะคะไฟเล่นได้แล้วเหรอเอาเพลงที่โหลดได้เหรอดูดิว่าแล้ว แล้วเล่นหนากินเพื่อ เครสกูไม่มีเว้ยกูไม่ได้ เด็กกูว่าจะซื้อใหม่อยู่ กูบอกว่าถ้าได้แผ่นนี้กูซื้อเคสใหม่ มันพังแล้วเฮ็ดตัวหักเลย กูถ้าได้เพชรกับแม่กูจะซื้อเคสเลย ทำไมถูมันเป็นอย่างเนี้ย ไอ้นี่ก็ยังไม่อิ่มเลย เพลงนี้เขาจะเล่นมาฮาโลวีนด้วยเฮียนี่มาอีกแล้วถ้าใครไม่สูง140คุณได้เอาไป จะมา ฝากก๋วยเตี๋ยวหน่อยเด้อ ไฟหายหมดเลยเหี้ยนิ้วก้อยกูเล่นเป็นแผลเลย เสร็จยัง มันเล่นไม่ได้ ค่ะค่ะค่ะ ไม่รู้นะ เรียบร้อยลองเล่นดู กินอยู่ไหม เพล เนี่ย งเนี้ย กิน ดูรู้สึก21 กล้องมันหนุกเลยกล้องเล็ก มันกันเลยนะ เห็นไหม ได้ ล่ะ ยิน เพลง เสีย เนี้ ง ย นี้ ยาก ขึ้นมาทันทีทัน อะไรเตอร์รักเลยเหรอคนมาว่ะใช่เลย ผ่านมาได้แล้ว เนี่ยมีดิไม่มีใครจะด่า ไม่มีอะพี่มึงพูดว่าอะไรอิตเตอร์ เล่นอะไรนะน้อง วากมึงดู ว่าจะว่า ในตารางอย่างเงี้ย นายอยากไปเนี้ย เหม็นทุกตับ จริงถามไอ้นี่ก่อนถามไอ้นายกี่โมงแล้วแบบนี้ เลิศลองให้ดูยังไงเด้อ อ้าฮ่า โอ้ยไม่ว่าจะลง YouTube ซะหน่อยอะคะ ต้องสถิติให้เยอะ ตาลาเฮียตาเฮียตาเฮีย ป้า ปีเตอร์ปีเตอร์ น้องเอา ป่วยแม่ของน้องป่วยใช่นะไอเตอร์ เอาโทรศัพท์ ไอโฟนทำมินไม่ใช่แล้วไอเตอร์รักอีซี่สุดหัวใจไอ้ย่า เฮ้ยเบาๆสิ มันอัดเสียง กูรู้ว่าอัดเออ ไม่ได้ใหม่แม่งไปเล่นบอลเล่กูไม่อยู่กับไอ้นายแล้ว กูไปแล้วแล้วแก้วน้ำใครวางไม่นู่นไม่ทิ้งน่ะ นั่งก่อนนั่งนี่แล้วนั่งนี่เอานั่งเอาทุกอันแต่อ้วก เพลย์ค่ะจบไปเพลย์เท่านี้กันนะคะ เดี๋ยวเมมโมรี่เต็มเอาจริง